บ้านเอื้อถอนสุดหลังหมู่บ้านแล้วก็โรงเรียนแล้วก็เลี้ยวขวามาข้ามสะพานมาข้างหลังมันทางวิบากชัดๆวันนี้เราก็ไปดาวอังคารเหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะแต่คนละที่นะคนละหมายนะนี่ฮะบ่อตกปลาเจ๊หนูนะปลารวมนะปลานิลปลายี่สกปลาจีนปลาดุกโอ้โหสั่นหมดแล้วนี่ครับเจ้าของบ่อใช่ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้เรามาที่บ่อตกปลาเจหนูได้2 บ่อเลยใช่ไหมครับได้2 บ่อแล้วว่าจืนจะมาไม่ทันจืนจะมาอีกรออยู่ตี 1น่าจะเป็นเย็นนี้เพราะมาไม่ได้หรอกมาได้2 บ่อนะฮะลงได้2 บ่อค่าคันละ100ใช่ไหมครับโอ้ค่าคัน100ได้2 คันนะฮะ1 คนนี่ผมทำ YouTube อยู่ครับเจ๊ครับผมเจ้าของบ่อใจดีนะฮะอ้าวลืมครับผมก็ถ่ายคลิปเพลินเลยนี่นะฮะสภาพหมายปลาเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้1 ตันหมายสวยเลยไปดูแบงค์จะเด้ากับมิสเตอร์โอ๊ตกันว่าได้ไปแล้วกี่ตัวนะเข้ามาตั้งแต่เช้าเพิ่งเลิกงานแล้วก็มาภาพไม้สวยว่าไง2 สหายใส่แจกโอ้มิสเตอร์โอ๊ตกดไปแล้วครับ2การหักแล้วเฮ้ยตัวเดียวเนี่ยการหักแล้วการหักเลยโอ้โหปลาดุกไซส์สวยนะปลาดุกไซส์สวยฮะแบงค์จะเด้าเรากดไป2แล้วมิสเตอร์โอ๊ตคันระเบิดไปแล้วครับนี่1 กบซิ่งของแท้เรื่องปลาช่อนปรึกษาเขาได้เลยนะ1 กบซิ่งดีนะนักปลูกปลาทุกคนนะวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อเจหนูซอย28อยู่หลังบ้านเอื้อยนทะเล28มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาวันนี้มาเปิดหมายนะยังไม่เคยมาก่อนนี้เขาบอกว่าลงปลาเป็นตันๆแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าปลาจะเขาบอกเขียวเนี่ยมิสเตอร์โอ๊ตกดอีกแล้วครับผมไซส์สวย